สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องกล้าผ่าเหล็กทางช่อง 7 HD ละครแอคชั่นดราม่าสุดมันกำกับการแสดงโดยเอกรังสีโรจน์ผลงานจากค่าย Grow CPG Entertainment นำแสดงโดยบูมกิตก้องประกบคู่กับฮานาลีวิสที่กลับมาบู๊รวมกันอีกครั้ง เมื่อการปะทะกันระหว่างตำรวจหนุ่มฝีมือดีกับเสือผานจอมโจรร้ายผู้มีความแค้นต่อกำนันคนดีของชุมชนทำให้เขาได้รู้จักกับมะไฟหญิงสาวจอมแก่นที่แอบช่วยเหลือจอมโจรอย่างลับๆยิ่งใกล้ชิดยิ่งหวั่นไหวยิ่งตามล่ายิ่งพบความลับเรื่องชาติกำเนิดและเผยโฉมคนร้ายตัวจริงซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลเป็นเรื่องราวของจอมรับจ้างขับรถขนสินค้าเข้าพระนครโดยไม่รู้ว่าท้ายรถคันที่เขาขับมานั้นได้ถูกยัดยาเสพติดระหว่างทางจอมเจอด่านตำรวจเข้าล้อมจับเขาในข้อหาขนยาเสพติดจอมตกใจกับความผิดที่เขาไม่ได้ทำมีผลให้จอมโดนลงโทษติดคุก 25 ปี จอมมั่นใจว่าคนที่บงการเรื่องนี้ก็คือกำนันศักดา เขาสัญญากับตัวเองว่าถ้าพ้นโทษเขาจะออกตามล้างแค้นกำนันศักดาด้วยตัวเอง ส่วนวารีเมียของจอมเมื่อรู้ข่าวว่าสามีติดคุกก็เสียใจมาก ต่อมาวารีถูกคุกคามแต่หนีรอดไปได้และพลัดตกเขาหายตัวไป 25 ปีต่อมาหนุ่มหล่อนามว่ากล้าเดินทางมาถึงบ้านผาเหล็กในนามหมวดกล้าผู้หมวดคนใหม่แห่งบ้านผาเหล็กหมวดกล้าได้เจอกับมะไฟสาวสวยสายดุประจำตลาดผาเหล็กแบบไม่ถูกชะตากันนักจึงมีการวางมวยกันจ่าผิวเข้ามาห้ามทันจึงแยกกันไปจากนั้นจ่าผิวได้พาหมวดกล้าไปอยู่กับพรานอ่วมพบพเนจรเดินทางมาถึงบ้านผาเหล็กก็เกิดมีปากเสียงกับโอลิเวียลูกสาวคนสวยของกำนันศักดาพบถูกใจโอลิเวียส่วนโอลิเวียมองว่าพบหน้าหมั่นไส้แต่แสงมือขวาของกำนันศักดากลับไม่ชอบขี้หน้าพบนักต่อมากล้าเข้ามารายงานตัวที่โรงพักบ้านผาเหล็กกล้าได้รับมอบหมายให้ตามจับเสือผานกล้าหลับปากจะตามจับเสือผานมาลงโทษให้ได้โดยเร็วที่สุดกำนันศักดาจัดงานเลี้ยงขึ้นที่บ้านช่วงดึกเสือผานหรือว่าจอมซึ่งบัดนี้พ้นโทษออกมาแล้วปรากฏตัวด้วยความแค้นเสือผานมาถล่มงานเลี้ยงและปะทะกับหมวดกล้าแต่มอไฟและคู่หูชื่อตูบโผล่มายิงช่วยให้เสือผานหนีรอดไปได้พบยืนดูสถานการณ์แบบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าเสือผานมีจิตใจเด็ดเดี่ยวมากบุกมาถล่มงานเลี้ยงบ้านกำนันศักดาเพียงคนเดียวที่บ้านของมอไฟพ่อสิงห์พ่อของมอไฟเมื่อรู้ข่าวจากมอไฟว่ากำนันศักดาถูกถล่มก็สะใจมากเสือผานพักอยู่กับเอิบอาบและชบาหลานสาวกลุ่มของมาจะทัดทานเสือผานเรื่องการจองเวรกำนันศักดาแต่เสือผานก็ไม่เคยล้มเลิกความตั้งใจกล้าเดินทางไปกราบวารีกับหลวงตาสินวารีบอกให้กล้าระวังตัวเมื่อต้องอยู่ที่บ้านผาเหล็กกล้ายังสงสัยคำที่วารีผู้เป็นแม่คอยพูดย้ำเตือนอยู่เสมอว่าให้ระวังตัวหมวดกล้าขัดขวางการกระทำความผิดทุกรูปแบบในบ้านผาเหล็กแน่นอนว่าพ่อเมืองอย่างกำนันศักดาย่อมไม่พอใจในความตรงฉินของหมวดกล้าทำให้กำนันและผองเพื่อนจับมือกันออกตามล่าหมวดกล้าและเสือผานอย่างสนุกมือโอลิเวียดูจะลำบากใจกับการที่ต้องทำเช่นนี้ซึ่งมีพบยืนมองอยู่ห่าง
การไล่ล่าหมวดกล้าและเสือผาในครั้งนี้ อาจารย์เดชถูกดึงมาช่วยงาน กลุ่มของกำนันศักดา บัดนี้ได้กลายเป็นกองทัพย่อยๆ ที่จะไล่ล่า บทขยี้ทุกคุณงามความดีในบ้านผาเหล็ก น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ เสือผ่านต้องมีชีวิตอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ แต่เขาต้องมีชีวิตอยู่ที่ได้ จึงต้องทั้งหนีและสู้กับทุกอุปสรรคและขวากหนามท่ามกลางอันตรายจากกระสุนปืนและระเบิดทว่าความรักของมะไฟกับหมวดกล้า ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้น จากคนรู้จักกลายเป็นคนรู้ใจมะไฟรักหมวดกล้า เช่นเดียวกับที่หมวดกล้าก็รักมะไฟมากเช่นเดียวกัน ดูจะไม่มีอะไรพากทั้งสองออกจากกันได้ ยิ่งนานวันก็ยิ่งรักกันมากขึ้น แต่อันตรายจากบ้านผาเหล็กไม่ใช่จะฝ่าไปได้ง่ายๆ พวกเหล่าร้ายยังคงตามล้างตามเช็ดหมวดกล้ารวมถึงมะไฟ เมื่อทางรักไม่ราบรื่นเสียแล้ว หมวดกล้าและมะไฟจึงขอสู้ในวิถีคนกล้าแห่งบ้านผาเหล็ก เรื่องราวและอันตรายอีกมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้น และการผจญภัยแบบมีชีวิตเป็นเดิมพัน จะมีใครรอดออกมาหรือไม่ ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องกล้าผาเหล็ก ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นาทีทางช่อง 7 HD ออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ 16 เมษายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกว่าจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย